มีนกเกาะอยู่เฮ้ สวัสดี วันนี้แกอยู่กับพี่ไปนะ วันนี้พี่ไปตั้งใจจะมาดูแลแก ดูแลสภาพจิตใจของแกหน่อย เห็นพักหลังมานี้ แกมีความกังวลหลายเรื่องเลยเนาะ ดูเหมือนว่า มีอะไรใหม่ๆหลายอย่างที่แกต้องทำแล้วก็ต้องเรียนรู้เลย ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคืนนี้พี่ไปจะมาอ่านหนังสือให้แกฟังนะ เป็นหนังสือจากคุณนิ้วกลม ใช่ จะได้เป็นการเติมพลังงานบวกให้แกด้วยในคืนนี้ดีไหม ถ้าอย่างนั้น แกลองค่อยๆเอนกาย เอนกายอยู่ในท่าที่สบายนะ หนาวไหม มาห่มผ้าหน่อยไหม ผ้าห่มนี้มันนุ่มมากๆเลยนะ มาเดี๋ยวพี่ห่มผ้าให้นะ โอเค มาคุมถึงตรงนี้เลยเนาะ จะได้ไม่หนาวเนาะ โอเค เป็นไง นุ่มไหม ใช่ คราวนี้ ค่อยๆหลับตานะ วันนี้พี่เลือกหนังสือ How to Live a Good Life ของคุณนิ้วกลมมาฝาก ชีวิตที่ดีจากสารพัดที่ในโลก หนังสือเล่มนี้ มีหน้าปกที่สวยมากๆเลยนะ หน้าปกเป็นสีฟ้า แล้วก็มีรูปกราฟิกต่างๆที่แตกต่างมากมายจากทุกมุมโลกเลย ปกหลังของหนังสือก็มีรูปนาฬิกา แล้วก็มีรูปเก้าอี้ด้วย เดี๋ยวพี่อ่านปกหลังให้ฟังก่อนนะ
ชีวิตที่ดีคืออะไร มีหน้าตาแบบไหน แล้วทำยังไงจึงจะได้มีมัน ความสนใจเรื่องนี้ของผมนำพาไปสู่การเดินทางยาวไกลผ่านหนังสือ ปรัชญา จิตวิทยา ศาสนา การพูดคุยกับคน และการเดินทาง เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตที่หลากหลาย แม้หนังสือจะชื่อ How to Live a Good Life กระนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าหนังสือเล่มนี้ จะประกาศสัจธรรมคำตอบว่า ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีจงใช้ชีวิตดังต่อไปนี้ ผมกลับคิดว่ามันเป็นประโยคคำถามที่ชวนตอบและเติมไปด้วยกันว่า เราจะมีชีวิตที่ดีได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะ ชีวิตที่ดีคือกระบวนการไม่ใช่ภาวะอย่างใดอย่างหนึ่ง มันคือทิศทางไม่ใช่จุดหมาย จาก Carl Rogers นักจิตวิทยาชาวอเมริกัน แกพร้อมไหม เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ ตรงนี้เป็นกระดาษสีน้ำเงิน มีตัวหนังสือที่เป็นสีขาว แล้วก็รูปวาดที่เป็นเหมือนต้นไม้อะไรสักอย่าง มีนกเกาะอยู่ และมีผู้ชายหนึ่งคนกำลังแงนมองดูนกตัวนี้ ลายเส้นเขาสวยมากๆเลย เมื่อคนในโลกรู้จักความสวยว่าสวย ความน่าเกลียดก็อุบัติขึ้น เต้าเต๋อจริงบทที่ 2 Taoism Ancient China ลัทธิเต่าได้กล่าวไว้ว่า อย่าแสวงหาความสุขจงเป็นความสุข พี่จะเริ่มจากด้านนี้นะ ลัทธิเต่าได้กล่าวว่า ธรรมชาติเดิมแท้คือความสุข หนึ่งวิธีสร้างสุขของคนจำนวนไม่น้อย คือเปรียบตัวเองกับคนที่แย่กว่า เช่น ถ้าบ้านเราหลังเล็ก ลองมองคนไร้บ้านสิ เรายังเดินได้อยู่ก็ยังดีกว่าคนพิการ
เราเข้ามหาวิทยาลัยดังไม่ได้ก็ยังดีกว่าคนไม่มีการศึกษาอะไรทำนองนี้ซึ่งเป็นวิธีมองที่น่าตั้งคำถามเพราะมันวางอยู่บนกรอบการเปรียบเทียบตราบที่ใช้คนอื่นเป็นเกณฑ์เช่นนี้หากพลิกด้านเหลือบตาไปมองคนที่มีมากกว่าใจก็ย่อมกลับด้านกลายเป็นทุกข์ได้เช่นกันเต่าไม่นิยมการเปรียบเทียบดังคำสอนในเต้าเต๋อจริงบทที่2เมื่อคนในโลกรู้จักความสวยว่าสวยความน่าเกลียดก็อุบัติขึ้นเมื่อคนในโลกรู้จักความดีว่าดีความชั่วก็อุบัติขึ้นมีกับไม่มีเกิดขึ้นด้วยการรับรู้ยากกับง่ายเกิดขึ้นด้วยความรู้สึกยาวกับสั้นเกิดขึ้นด้วยการเปรียบเทียบสูงกับต่ำเกิดขึ้นด้วยการเทียบเคียงเสียงดนตรีกับเสียงสามัญเกิดขึ้นด้วยการฟังหน้ากับหลังเกิดขึ้นด้วยการนึกคิดสำหรับเต๋าความสุขเป็นสภาวะที่ไม่ผ่านการเปรียบเทียบความสุขที่ผ่านการเปรียบเทียบเป็นเพียงการยั่วอัตตาของเราให้รู้สึกดีรู้สึกเหนือกว่าซึ่งไม่จีรังยั่งยืนเพราะเพียงพบอีกคนที่เหนือกว่าเราสุขนั้นก็พร้อมจะแปรเปลี่ยนเป็นทุกข์ในฉับพลันและนี่เองคือปัญหาของการเปรียบเทียบวิธีตรวจสอบว่าเราสุขจากการเปรียบเทียบหรือไม่คือลองสำรวจว่าถ้าถูกทิ้งไว้ตามลำพังจะยังมีความสุขอยู่หรือเปล่าหรือเรามีความสุขได้เพราะมีคนอื่นให้อ้างอิงเพราะเรามีหน้าที่การงานดีกว่าเพื่อนขับรถแพงกว่าคนข้างบ้านกินอาหารหรูกว่ามิตรสหายในอินสตาแกรมและอื่นๆและเวลาที่เราไม่เป็นใครเลยไม่มีใครเห็นเลยยังมีความสุขเท่าเดิมไหมหากคำตอบคือไม่แปลว่าสิ่งที่เรามีและเป็นไม่ก่อให้เกิดความสุขอย่างแท้จริงทว่ามันไปผูกโยงกับคนอื่นที่มีน้อยกว่าบ้านเราไม่ได้ทำให้เรามีความสุขบ้านเพื่อนที่เล็กกว่าต่างหากที่ทำให้เรามีความสุขรถของเราไม่ได้สร้างความสุขรถเพื่อนที่ถูกกว่าทันสมัยน้อยกว่าต่างหากที่ทำให้เรามีความสุขคำว่ากว่าไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงเพราะมันสร้างทุกข์เมื่อสถานการณ์เป็นไปในมุมกลับเมื่อคนอื่นสวยกว่ารวยกว่าสำเร็จกว่าได้รับความนิยมมากกว่าครูเต๋าจึงแนะนำให้สังเกตตนอยู่เสมอว่าที่มาของความสุขเป็นดังที่กล่าวมาหรือไม่เมื่อกล่าวถึงความอยากมีอยากเป็นโอโชฉายภาพคน3ประเภทให้เห็นได้แก่พวกที่มีพวกไม่ต้องการมีและพวกสละทิ้งได้พวกแรกเชื่อว่ายิ่งมีมากยิ่งสุขมากพวกสองเชื่อว่าการไม่มีจะทำให้บรรลุถึงความสุขซึ่งทั้งสองพวกนี้ยังให้ความสำคัญกับการมีและไม่มีแต่พวกที่3ต่างไปสิ้นเชิงเพราะเชื่อว่าไม่มีใครเข้าถึงชีวิตได้ด้วยการมีจะเข้าถึงชีวิตได้นั้นต้องผ่านการดำรงอยู่เท่านั้นไม่เกี่ยวกับมีน้อยหรือมีมากอย่าไปเปรียบเทียบกับใครเพียงเป็นตัวเองอนุญาตให้ชีวิตเป็นไปแบบที่เป็นชีวิตเช่นนี้ย่อมนำความสุขมาให้ชวนให้นึกถึงสิ่งมีชีวิตหลากหลายสายพันธุ์ในโลกนี้สิงโตแม้เป็นเจ้าป่าแต่ก็มีปัญหาและทุกข์ในแบบของมันจำนวนครั้งที่ล่าสำเร็จนั้นน้อยนิดม้าลายที่ดูคล้ายเป็นเหยื่อก็มีข้อได้เปรียบที่ชนะสิงโตเช่นวิ่งเร็วได้ยาวนานกว่าสัตว์ใหญ่อย่างช้างได้เปรียบที่ขนาดและพละกำลังแต่เสียเปรียบที่ความช้าและมีลูกน้อยต้องดูแลกันนานหากมีสัตว์ชนิดไหนได้เปรียบสูงสุดมันคงครองป่าเพียงสายพันธุ์เดียวไปแล้วแต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้นเพราะทุกสิ่งในระบบนิเวศมีสมดุลการที่โฮโมเซเปียนครองโลกอย่างทุกวันนี้ก็ได้เห็นผลลัพธ์แล้วว่าเราทำให้โลกวินาศแค่ไหนการเปรียบเทียบจึงเป็นสิ่งฝืนธรรมชาติเพราะในธรรมชาติทุกสิ่งล้วนเป็นไปในแบบที่เหมาะสมกับมันทั้งยังเอื้อต่อการมีชีวิตของสิ่งอื่นด้วยนึกถึงคำพูดที่ว่า
เมื่อมีใครมีมากผิดปกติแปลว่าต้องมีใครมีน้อยกว่าปกติซึ่งโดนแย่งชิงทรัพยากรไปการเปรียบเทียบไม่เพียงเป็นปัญหาก่อทุกข์ในใจแต่ในภาพกว้างยังก่อปัญหาเบียดเบียนแย่งชิงทรัพยากรจากผู้อื่นอีกด้วยมีเพียงสายพันธุ์มนุษย์เท่านั้นที่สะสมทรัพยากรเกินความต้องการใช่หรือไม่ว่าคนที่มีมากก็อยากเอาชนะคนที่มีมากกว่าเรื่อยไปไม่สิ้นสุดแกเริ่มง่วงหรือยังถ้าอย่างนั้นพี่จะข้ามมาอ่านตรงนี้นะมองจากภายนอกชายชราแต่งกายโกโรโกโสนี้ไม่น่าจะมีความสุขแต่อย่างใดคนส่วนใหญ่มักประเมินจากภายนอกทว่าความสุขเป็นเรื่องภายในและชีวิตที่ดีขึ้นอยู่กับการให้คุณค่าตนเองเต๋ามองว่าทุกชีวิตที่ดำเนินไปตามเงื่อนไขในแบบของตนเป็นชีวิตที่เบิกบานได้ทั้งสิ้นโอโชอุปมากับสายทานเล็กๆบนภูเขาไม่มีสิ่งกั้นขวางมันย่อมไหลต่อเนื่องด้วยดีทว่าเมื่อมีหินกั้นก็ไหลไม่ได้หากเอาหินออกจากเส้นทางมันก็จะไหลต่อไปโดยไม่ต้องสร้างทานน้ำใหม่เพียงนำอุปสรรคขวางทางออกทานน้ำนั้นก็เป็นไปในแบบของมันเพราะทานน้ำเป็นอยู่อย่างนั้นตั้งแต่ต้นทานน้ำคือธรรมชาติของเราความเป็นเราไม่มีใครสมบูรณ์แบบมีสิ่งหนึ่งไม่มีอีกสิ่งได้สิ่งหนึ่งเสียอีกสิ่งไปมีจุดแข็งก็มีจุดอ่อนหากมองแต่ข้อด้อยของตนมองแต่ข้อเด่นของคนอื่นย่อมไม่พึงใจถ้ามองให้ครบถ้วนทุกแง่มุมย่อมเห็นว่าแต่ละคนมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปกระทั่งคนที่เราเห็นว่าเขามีทุกสิ่งพร้อมสับก็มีความทุกข์ใจและพื้นที่ว่างโหว่งเช่นกันเมื่อการเปรียบเทียบเริ่มขึ้นเรามักอยากอุดรูตนและอยากเป็นคนอื่นนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์ทรมานและการเผาผลาญตนเองทั้งที่ในความเป็นจริงเราอาจมีในสิ่งที่คนนั้นไม่มีแต่เราไม่ให้คุณค่าเช่นคนที่ตำแหน่งเล็กกว่าอาจมีเวลามากกว่าคนใหญ่คนโตคนสวยอาจถูกห้อมล้อมคนหน้าตาธรรมดามีเวลาเป็นส่วนตัวมากกว่าเป็นต้นทานน้ำเปรียบเทียบได้กับธรรมชาติดั้งเดิมของเรามันไหลอยู่แบบนั้นฉ่ำเย็นทว่าความปรารถนาอยากเป็นอย่างอื่นซึ่งเปรียบดังก้อนหินกลับมาขวางทางน้ำไหลทำให้ติดขัดคับข้องแห้งแล้งเต่าชี้ว่าถ้าเราอนุญาตให้ธรรมชาติของเราเป็นไปเราจะเป็นลำธารแต่ถ้าเราไม่อนุญาตให้ธรรมชาติของตัวเองเป็นไปเราจะกลายเป็นก้อนหินขวางทางน้ำธรรมชาติก็คือการไหลลื่นฉ่ำเย็นเป็นสุขคือการยินดีกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีความเบิกบานใจเป็นคุณสมบัติเดิมแท้ของเราอยู่แล้วเพียงถูกปิดกั้นด้วยความปรารถนาอยากเป็นอย่างอื่นเราจึงไม่ชอบตัวเองความอยากดีกว่าใครอยากเหมือนคนอื่นเขาคืออัตตาการเป็นตัวเองแล้วค่อยๆพัฒนาตัวเองโดยไม่เปรียบเทียบใครคือธรรมชาติอย่างแรกขัดข้องใจอย่างหลังสบายใจเมื่อดำเนินไปตามเต่าแห่งตนไม่ต้องดีกว่าใครก็เป็นสุขมีน้อยกว่าก็สุขได้เพราะที่จริงเราก็มีบางอย่างมากกว่าด้วยเช่นกันแกเริ่มง่วงแล้วใช่ไหมพี่หวังว่าการอ่านหนังสือในครั้งนี้มันจะช่วยให้แกค่อยๆผ่อนคลายแล้วก็ลดความกดดันกับตัวเองลงนิดนึงนะไม่เป็นไรนะค่อยๆดำเนินชีวิตไปอย่างเป็นธรรมชาติให้ตัวเองเป็นเหมือนสายน้ำแล้วก็ลำธารเย็นๆไปในตามทางของตัวเองไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใครแค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็ดีมากๆแล้วเนาะถ้าอย่างนั้นพี่จะค่อยๆปล่อยให้แกไปนอนนะฝันดีนะน้องของพี่
ฝันดีนะ